ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานบุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติขอพลังแห่งบุญเหล่านั้นและพรนั้นจงพลันสำเร็จแด่ข้าพเจ้าในชาตินี้ชาติปัจจุบันขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัตินามสมบัติมนุษย์สมบัติกัลยาณมิตรสมบัติแก้วแหวนเงินทองที่อยู่อาศัยสมบัติโดยไม่ต้องรอชาติหน้าและชาติใดๆขอจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จตั้งแต่ตอนนี้วันนี้วินาทีนี้ขอจงสมความปรารถนาทุกๆประการ